วัสดีครับเรื่องของคนรักหมาบทที่7นะครับเขียนโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชว่าจะอ่านมาตั้ง7 บทแล้วว่าจะอ่านไม่ครบถ้วนนะครับแต่ว่าอ่านแล้วก็ยังสนุกอยู่มีเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วก็น่าสนใจก็เลยอ่านต่อมาเรื่อยๆแล้วก็อ่านเลยไปบทที่8บทที่9อะไรเนี่ยยังมีเรื่องราวที่น่ารู้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับพูดถึงสปอนเซอร์พูดถึงผู้อุปถัมภ์รายการหน่อยหนึ่งข้าวเจ้าก่ำหอมแม่โจ้1A ข้าวหอมเพื่อสุขภาพกินอยู่อย่างไทยหัวใจของการกินอยู่อย่างไทยนะครับประการแรกสุดข้าวต้องหอมต้องอร่อยกับข้าวค่อยว่ากันเริ่มต้นบทที่7นะครับเมื่อได้พูดถึงเรื่องหลักในการฝึกหมามาเสียเป็นคุ้งเป็นแควแล้วผมก็จำต้องพูดถึงเรื่องการฝึกหมาว่าควรจะฝึกให้ทำอะไรไว้บ้างเสียด้วยมิฉะนั้นเนื้อความก็จะขาดไปแต่เรื่องการฝึกหมาที่จะพูดถึงต่อไปนี้ขอได้โปรดเข้าใจเสียแต่เบื้องต้นว่าเป็นการเขียนไปตามที่เขาว่ากันมาโดยแท้ตัวผมเองนั้นไม่เคยฝึกได้สำเร็จและที่หมาจำนวนหลายตัวยังคงรักผมอยู่จนทุกวันนี้ก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่เอาเรื่องเอาราวกับหมามากกว่าเวลาผมจะเดินไปไหนมีหมาเดินตามเวลาผมอยู่ที่ไหนก็จะมีหมาอยู่ด้วยเป็นฝูงนั่นก็เป็นเพราะว่าหมามันรู้ว่าเวลามีผมอยู่ใกล้ๆแล้วหมาจะทำอะไรก็ได้ตามใจไม่มีใครมาคอยบังคับและมักจะมีอะไรมาแบ่งกันกินเสมออีกด้วยคือคริสนี่แกก็เลี้ยงหมาตามสบายนะครับไม่เรียกร้องต้องการอะไรจากหมามากแล้วแกมีของกินอะไรแกก็แบ่งให้หมากินด้วยหมาก็รักแกนะครับแกไม่ได้ไปฝึกหมาให้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างไรก็ตามการฝึกหมาที่เขาถือกันว่าเป็นเบสิกนั้นมีอยู่3อย่างคือหัดให้หมอบนิ่งอยู่กับที่1หัดให้ไปนอนประจำที่1และหัดให้เดินตามติดตัวไปกับเจ้าของอีกอย่างหนึ่ง3อย่างนะครับทั้ง3อย่างนี้เป็นปริญญาของหมาทั้ง3อย่างนี้เป็นปริญญาของหมาเขาว่าเมื่อหมาได้ปริญญาทั้ง3นี้แล้วก็จะอยู่ร่วมกับคนได้อย่างเป็นสุขคือหมายความว่าคนมีความสุขโดยไม่มีปัญหาส่วนหมาจะสุขหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนี่หมายความว่าคนมีความสุขนะครับหมาสุขหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้การหัดให้หมาหมอบนิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนได้นั้นเขาว่าเมื่อหัดได้แล้วก็จะทำให้หมาเป็นเพื่อนที่ดียิ่งขึ้นเพราะสามารถตามเจ้าของไปไหนๆก็ได้แต่พอไปถึงที่หมาไม่พึงเข้าไปเป็นต้นว่าประตูสวรรค์หรือเวลาเจ้าของไปหาคนอื่นหรือไปประชุมสภาผู้แทนหรือไปเข้าซ่องโสเภณีเจ้าของก็จะได้สั่งให้หมาหมอบนิ่งอยู่ณที่ใดที่หนึ่งเป็นที่หมาไม่พึงเข้าไปนะครับเช่นประตูสวรรค์เวลาเจ้าของไปหาคนอื่นเวลาเจ้าของไปประชุมสภาผู้แทนหรือเจ้าของไปซ่องโสเภณีเจ้าของก็จะได้สั่งให้หมาหมอบนิ่งอยู่ณที่ใดที่หนึ่งและหมาก็จะคอยอยู่ที่ตรงนั้นจนกว่าเจ้าของจะเสร็จกิจกลับมาเรียกเอาตัวไปเมื่อหมารู้จักหมอบนิ่งคอยเจ้าของอยู่กับที่แล้วหมากับเจ้าของก็จะมีโอกาสไปไหนต่อไหนด้วยกันมากยิ่งขึ้นเจ้าของไม่จำเป็นต้องทิ้งหมาไว้ที่บ้านซึ่งเขาว่าหมาที่รักเจ้าของนั้นเวลาเจ้าของไม่อยู่บ้านก็จะได้รับความทรมานทางจิตใจยิ่งนักนี่เขาว่านะครับหมาที่มารักเจ้าของนั้นเวลาเจ้าของไม่อยู่บ้านจะได้รับความทรมานทางจิตใจยิ่งนักคือมันอยากไปไหนกับเจ้าของจ๊ะเมื่อได้ตามเจ้าของไปไหนตอนไหนเวลาเจ้าของออกจากบ้านหมาก็จะมีความสุขใจยิ่งขึ้นนอกจากนั้นเขาว่านะครับเขาว่าการหัดให้หมาหมอบนิ่งอยู่กับที่ได้นั้นเป็นการชำระจิตใจของหมาเรียกว่าเป็นตบะเผากิเลสได้อย่างหนึ่งนี่เป็นศีลข้อแรกที่จะทำให้หมามีจิตใจถึงพร้อมที่จะอยู่ในศีลข้ออื่นต่อไปเพราะในการหมอบนิ่งอยู่ณที่ใดที่หนึ่งนั้นหมาจะต้องเอาชนะตัวเองข่มความต้องการที่จะตามเจ้าของไปจนถึงที่สุดเช่นหมาของพระเจ้ายุทธิเสียนซึ่งตามเจ้าของไปจนถึงสวรรค์
หมาที่ทำได้เช่นนี้ก็เป็นหมาที่มีจิตใจสูงกว่าหมาธรรมดาและเมื่อหมาหมอบนิ่งอยู่กับที่แล้วเจ้าของเรียกให้มาหาหมาก็จะรีบมาด้วยความยินดีเพราะสิ้นภาระที่ขัดกับความรู้สึกของหมาคือการหมอบนิ่งอยู่กับที่นั้นแล้วฉะนั้นการหัดหมาให้หมอบนิ่งอยู่กับที่ได้จึงได้ผลถึง2ประการคือผลโดยตรงอันทำให้หมารอเจ้าของอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตามความประสงค์นั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้หมารู้จักมาหาเจ้าของทุกครั้งที่มันถูกเรียกเขาว่าการฝึกหัดให้หมาหมอบนิ่งอยู่กับที่นั้นง่ายจนใครๆก็ทำได้เขาว่านะครับไม่ต้องมีความสามารถพิเศษอย่างไรในตัวเลยแต่ตัวผมเองได้บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมทำไม่เคยได้ทั้งที่รู้ว่าเขาทำกันอย่างไรเข้าหลักวิชาท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหรือดีแต่วิชาหัดหมาก็ไม่ได้โดยแท้อย่างไรก็ตามหากใครคิดจะหัดหมาดูบ้างก็ขอให้ทำตามวิธีต่อไปนี้วางตัวนะครับทำตัวเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้มีความรู้ในเรื่องการหัดหมาทำให้ขลังสักหน่อยสิทธิการิยะท่านว่าผู้ใดประสงค์จะหัดหมาให้หมอบนิ่งอยู่กับที่ท่านให้เริ่มหัดตั้งแต่หมานั้นมีอายุระหว่าง7เดือนถึง11เดือนเพราะหมาเล็กกว่านั้นก็หลุกหลิกหัดไม่ได้หมาโตกว่านั้นอีกก็จะดื้อไปหัดไม่ได้อีกเหมือนกันต้องมีอายุระหว่าง7เดือนถึง11เดือนนะครับเมื่อเริ่มหัดนั้นให้หาที่แห้งๆที่หมาจะหมอบลงได้ตามปกติแล้วจับหมามายืนที่ตรงนั้นจากนั้นจึงจับคอหมาให้แน่นแล้วกดตรงหลังหมาลงไปให้หมาหมอบพลางก็ออกคำสั่งด้วยวาจาว่าหมอบและออกคำสั่งนั้นซ้ำๆอยู่จนหมาหมอบลงข้อสังเกตในที่นี้ก็คือคำสั่งด้วยวาจาที่จะสั่งแก่หมานั้นจะต้องสั้นๆและเป็นคำเดียวที่แน่นอนเช่นคำว่าหมอบอันที่จริงหากใครอยากจะแผลงจะคิดคำรหัสขึ้นมาสั่งหมาของตนว่าอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นคำเดียวสั้นๆอย่างคำว่าหมอบเป็นต้นเพราะว่าหมาจะจำได้ง่ายข้อสำคัญที่สุดนั้นก็คืออย่าไปเห็นว่าหมานั้นเป็นโคนันทวิสารคืออย่าไปสั่งว่าหมาจงหมอบคอยเราอยู่ณที่นี้อันตัวเรานี้มีกิจธุระที่จะต้องไปทำแม้เรากลับมาแล้วจงพึงลุกขึ้นเถิดอย่าไปคิดว่าหมาเป็นโคนันทวิสารนะครับแกก็ล้อเลียนก็ล้อเลียนนิทานชาดกนะครับเรื่องโคนันทวิสารเล็กๆน้อยๆโคนันทวิสารนี่ต้องพูดด้วยเพราะนะครับต้องพูดด้วยเพราะด้วยถ้อยคำอันไพเราะถึงจะกระทำการในสิ่งที่เจ้าของพึงประสงค์หมาจงหมอบคอยเราอยู่ณที่นี้อันตัวเรานี้มีกิจธุระที่จะต้องไปทำแม้เรากลับมาแล้วจงพึงลุกขึ้นเถิดหากใครไปพูดบ้าๆดังนี้หมาจะไม่เข้าใจเลยและจะหัดหมาไม่ได้เขียนไม่ได้แค่นี้ก็นึกออกว่าที่ผมไม่สามารถหัดหมาให้ทำอะไรได้เลยนั้นผมอาจจะพูดมากไปก็ไม่รู้สิในครั้งแรกๆนั้นผู้ฝึกหมาจะต้องออกคำสั่งว่าหมอบแล้วกดตัวหมาให้ลงหมอบทุกครั้งไปเขาว่าทำดังนี้เพียง2 หรือ 3 ครั้งหมาก็จะเข้าใจลงหมอบเองในตอนแรกๆเขาให้ผู้ฝึกอยู่ใกล้ๆตัวหมาก่อนคอยดูให้หมาหมอบนิ่งๆอย่าให้ลุกขึ้นพอเห็นว่าหมาหมอบได้ที่ดีแล้วก็ให้วิ่งห่างออกจากตัวหมาไปสัก2-3 ก้าวแล้วเรียกหมาให้ลุกไปหาตนด้วยคำสั่งว่ามานี่หรืออะไรสั้นๆทำนองนั้นหมาก็จะวิ่งไปหาทันทีระยะที่จะให้หมาหมอบในตอนแรกๆนั้นเขาให้เป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆแล้วจึงค่อยเพิ่มให้นานขึ้นและเมื่อหัดไปแล้วเห็นว่าหมาแสดงอาการเบื่อหน่ายก็ให้เลิกหัดเก็บเอาไว้หัดกันใหม่ในวันต่อไปเมื่อทำดังนี้หลายๆวันเข้าและเพิ่มระยะเวลาหมอบให้นานขึ้นหมาก็จะหมอบอยู่จนกว่าเจ้าของจะเรียกในระหว่างนี้ก็ให้เจ้าของเดินไกลตัวหมาออกไปทุกทีจนในที่สุดเจ้าของก็หายตัวไปเลยคือหมามองไม่เห็นแล้วก็จึงกลับมาเรียกให้หมาลุกขึ้นมาหาตนหากทำได้อย่างนี้ก็แปลว่าการฝึกหัดนั้นสำเร็จแล้วเพราะต่อจากนี้ไปเจ้าของจะให้หมาหมอบอยู่ที่ไหนหมาก็จะหมอบอยู่ที่นั่นและจะหมอบคอยอยู่จนกว่าเจ้าของจะกลับมาเรียกในการฝึกหัดนี้ไม่ควรปล่อยให้หมาทำเป็นเล่นเป็นต้นว่าแทนที่จะหมอบหมากลับนอนหงายเสียดังนี้เจ้าของจะต้องไม่ยอมเป็นอันขาดต้องจับตัวหมาให้หมอบให้ได้
แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าเคร่งเครียดเอาจริงเอาจังจนเกินไปจนหมาเบื่อหน่ายเห็นว่าเป็นการทรมานการทำทีเล่นทีจริงเป็นดีที่สุดทำให้หมาเข้าใจว่าการลงนอนหงายนั้นเราไม่เล่นเราชอบเล่นหมอบต่างหากแต่อย่าไปเคร่งเครียดจนเกินไปคืออย่าไปอบรมจิตใจของหมาว่าการลงหมอบนั้นเป็นการเสียสละเพื่อสังคมเป็นการปฏิบัติตามมติของประชาชนที่ได้ยืนหยัดเรียกร้องอย่างเด็ดเดี่ยวเราขอเตือนหมาอย่างเฉียบขาดให้ปฏิบัติตามความต้องการของประชาชนอย่างเคร่งครัดถ้าไปพูดอย่างนี้เข้าอย่าว่าแต่คนเลยหมามันก็ไม่ฟังเมื่อเห็นว่าหมาพร้อมที่จะหมอบคอยเจ้าของอยู่แล้วโดยที่เจ้าของเดินไปเสียที่อื่นไม่เห็นตัวกันเจ้าของก็ควรทำอะไรให้เป็นกำลังใจแก่หมาในการที่จะหมอบคอยนั้นบ้างเป็นต้นว่าวางอะไรที่เป็นของตนไว้ใกล้ๆตัวหมาจะเป็นไม้ถือไม้เท้าหรือว่าเป็นหมวกหรือห่อของหรืออะไรก็ตามที่มีกลิ่นเจ้าของติดอยู่ในการที่หมอบคอยนั้นหมาก็จะได้ของนั้นเป็นเพื่อนเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าของที่หายหน้าไปไม่ว้าเหวใจสามารถหมอบคอยอยู่ได้จนกว่าเจ้าของจะกลับใครที่ทำได้เช่นนี้ก็จะมีหน้ามีตาว่าเป็นเจ้าของหมาแสนรู้เพราะในระหว่างนั้นหากมีผู้อื่นมาหยิบของหรือแตะต้องของหมาก็จะไม่ยอมหมาก็จะขู่หรือไม่ก็จะกัดหรือต่อสู้ป้องกันของนั้นจนสุดความสามารถใครเห็นใครก็สรรเสริญไปตามๆกันว่าหมาตัวนี้รู้ราวกับคนเฝ้าของเจ้าของไม่ยอมให้ใครมาแตะแต่ความจริงนั้นหมามันไม่ได้หวงของหรอกแต่มันต่อสู้เพื่อความมั่นใจของตัวมันเองเพราะของนั้นมีกลิ่นของเจ้าของเป็นหลักฐานพยานว่าเจ้าของจะกลับมาหามันอีกเมื่อเจ้าของกลับมาแล้วก็จะพามันกลับบ้านได้คืนยังที่อยู่ที่กินหมาจึงไม่ยอมให้คนอื่นมาแตะต้องของนั้นเพราะเท่ากับว่ามาเอาอะไรที่เหลือเที่ยงแท้สำหรับมันอย่างเดียวนั้นไปเสียของที่วางอยู่นั้นเป็นสัญลักษณ์ของบ้านสำหรับหมาควรที่จะเข้าใจกันเสียทีว่าหมานั้นมันไม่ได้เฝ้าของแต่คนที่วางของไว้นั้นวางของไว้เพื่อให้ของเฝ้าหมาไม่ให้หมาเดินไปไหนเสียต่างหากความจริงหมาแสนรู้นั้นไม่มีหมาทุกตัวก็เป็นหมารู้อย่างหมาเหมือนกันทั้งนั้นบทเรียนเบสิกสำหรับหมาบทต่อไปก็คือการหัดให้หมาไปนอนประจำณที่ใดที่หนึ่งบนเรือนบทเรียนนี้ก็เพื่อความสะดวกของคนเหมือนกันเพราะเป็นทางเดียวที่จะทำให้คนมีเวลาว่างจากหมาได้ธรรมดาหมาที่อยู่กับคนโดยเฉพาะหมาพันธุ์หมาทองที่เป็นลูกหมาไม่รู้จักโตนั้นก็ย่อมอยากที่จะอยู่กับคนตลอดเวลาไม่ว่าคนนั้นกำลังจะทำกิจการใดๆอยู่และเมื่อเวลามีแขกมาหาเจ้าของหมาหมาก็จะเข้าไปยุ่มย่ามประจบประแจงแขกเรือก่อให้เกิดความรำคาญเจ้าของบ้านอาจเกรงใจแขกเพราะไม่ทราบว่าผู้ใดจะรักหมาหรือไม่ความจริงเรื่องนี้คนบางคนไม่ถือคือไม่สนใจว่าหมาของตนจะไปเที่ยวก่อความรำคาญให้แก่ผู้ใดเพราะถือเป็นหลักชีวิตเสียแล้วว่าถ้ารักตัวฉันก็ต้องรักหมาของฉันด้วยลักษณะนี้ก็เป็นสักกายทิฏฐิอันฟุ้งเฟื่องปราศจากการควบคุมถึงกับเห็นว่าหมาที่ตนเลี้ยงนั้นเป็นส่วนของตนฝ่ายหมานั้นเมื่อเจ้าของหมาเต็มไปด้วยสักกายทิฏฐิก็จะได้ใจถือโอกาสก่อความรำคาญให้แก่ผู้อื่นและเที่ยวรวนลามไปทั่วไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเขาใช้ภาษาบาลีนะครับสักกายทิฏฐิแปลว่าความยึดมั่นถือมั่นความยึดถือเป็นตัวกูของกูเครื่องนึกประสงค์จะประชดประชันท่านพุทธทาสภิกขุนะครับประมาณนั้นใช้ภาษาบาลีว่าท่านพุทธทาสชอบเทศนาเรื่องสักกายทิฏฐินี่มากเลยแล้วก็เครื่องนึกกับท่านพุทธทาสเนี่ยเคยทะเลาะกันอย่างหน้าดำค่ำเครียดนะครับอยู่ในหนังสือวิวาทะนะครับมีขอบันทึกไว้แล้วก็พิมพ์เป็นเล่มชื่อวิวาทะเครื่องนึกก็เลยเอาคำว่าสักกายทิฏฐิเอามาประชดประชันในที่นี้นะครับหมาตัวไหนก่อความรำคาญให้แก่คนอื่นจึงเป็นความผิดของเจ้าของโดยแท้ผู้ที่ควรถูกตำหนิก็คือเจ้าของหมาผมเองนั้นก็ถือหลักว่าหากรำคาญหมาก็จะตีเจ้าของหมาเลยทีเดียวไม่มัวไปตีหมาให้เสียเวลาถ้าปราบเจ้าของหมาได้แล้วหมาที่กำเริบลวนลามทำความยุ่งยากอยู่ก็จะเซาๆไปเองอุทาหรณ์เรื่องนี้ดูเหมือนจะเห็นกันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสาธยาย
หมาที่กำเริบลวนลามทำความยุ่งยากอยู่ก็จะเศร้าๆไปเอง อุทาหรณ์เรื่องนี้ดูเหมือนจะเห็นกันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องบรรยายตรงนี้ผมไม่ทราบตื้นลึกหนาบางอาจจะเป็นสถานการณ์ทางการเมืองในเวลานั้นนะครับคือได้เป็นมีสถานภาพเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองด้วยชื่อพรรคกิจสังคมนะครับพรรคแสกพรรคโซเชียลแอคชั่นปาร์ตี้แล้วก็ในพรรคก็คงจะมีมุ้งนะครับมีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนี่ก็คือมีสสแตกเป็นกลุ่มเป็นก๊กอะไรกันเป็นเรื่องปกติของการเมืองไทยแต่ละกลุ่มนี่ก็จะมีสภาพคล้ายๆหมาในฝูงแล้วก็มีเจ้าของหมานั่นแหละส่วนผมเองนั้นถือหลักว่าหากรำคาญหมาก็จะตีเจ้าของหมาเลยทีเดียวไม่มัวไปตีหมาให้เสียเวลานี่ก็อาจจะเป็นเรื่องภายในนะครับแต่ผมไม่ทราบตื้นลึกหนาบางแทรกขัดจังหวะไว้เพื่อให้ลองนึกอะไรกันดูการฝึกหมาให้อยู่กับที่เวลาอยู่บนบ้านเรือนเมื่อเจ้าของต้องการนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเวลาที่เจ้าของหมาต้องการจะว่างจากหมาเพื่อกระทำกิจการใดๆก็ตามที่หมาไม่เกี่ยวคนไทยเรานั้นสังเกตเห็นเวลาไม่ต้องการหมาก็มักจะส่งเสียงไล่ด้วยการร้องว่าไปหรือไปให้พ้นกันออกตะพึดตะพือไปคันหมาไม่ทำตามก็ทุบตีเอาผมจึงขอกล่าวไว้ณที่นี้ว่าคำว่าไปก็ดีคำว่าไปให้พ้นก็ดีเป็นกิริยาที่หมาไม่สามารถจะเข้าใจได้เลยคำว่าไปก็ดีคำว่าไปให้พ้นก็ดีเป็นกิริยาที่หมาไม่สามารถเข้าใจได้เลยถึงหมาตัวนั้นจะฉลาดเพียงใดก็ไม่สามารถเข้าใจได้เพราะหมาส่วนมากนั้นมีแต่ความประสงค์ที่จะอยู่ติดกับเจ้าของเมื่อเจ้าของบอกให้ไปหรือว่าไปให้พ้นหมาก็ไม่รู้ว่าจะไปข้างไหนถูกเพราะคำว่าไปนั้นในใจของหมาก็คือไปให้ถึงเจ้าของและเมื่อไปถึงเจ้าของแล้วยังได้รับคำสั่งให้ไปอีกหมาก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนและไปทำไมฉะนั้นในการหัดหมาให้ไปจากตัวเจ้าของได้เจ้าของจึงจำต้องกำหนดที่ไว้อีกที่หนึ่งให้หมารู้ว่าเป็นที่สำหรับไปเมื่อเจ้าของสั่งที่แห่งนั้นนะครับที่จะให้หมาไปที่นั้นควรจะเป็นมุมห้องมุมใดมุมหนึ่งที่หมาชอบนอนหรือใต้พาลัยริมเฉลียงหรือที่ใดก็ตามที่หมาชอบอยู่แล้วพาลัยพอพานสระอาสระไอไม้มาลัยลอลิงนะครับเป็นศัพท์ทางสถาปัตยกรรมไทยนะเป็นเครื่องประกอบองค์ประกอบของเรือนไทยอยู่ตรงไหนแน่ก็ไม่ทราบได้แต่เป็นคำไทยแน่ๆเลยเป็นคำไทยที่โบราณพอสมควรนะครับควรจะเป็นมุมห้องมุมใดมุมหนึ่งที่หมาชอบนอนหรือใต้พาลัยริมเฉลียงหรือที่ใดก็ตามที่หมาชอบอยู่แล้วขัดจังหวะอีกนิดหนึ่งบ้านคือแกเป็นเรือนไทยนะครับและที่นั้นไม่เกะกะเป็นอุปสรรคต่อคนเมื่อได้กำหนดที่ไว้แล้วก็บังคับให้หมาลงนั่งหรือนอนในที่นั้นแล้วก็ออกคำสั่งว่าไปที่หรือนั่งที่หรือนอนที่หรืออะไรก็ได้ตามใจที่เป็นคำสั่งสั้นๆพอที่หมาจะเข้าใจและจดจำได้สะดวกคือสั่งให้ไปที่หรือนั่งที่หรือนอนที่ซึ่งเป็นที่ที่หมาก็สะดวกจะไปแล้วก็ไปอยู่เป็นประจำวิธีที่จะหัดต่อไปนั้นก็ทำอย่างเดียวกันกับวิธีหัดให้หมาหมอบอยู่กับที่ดังที่ได้บรรยายไปแล้วคือคอยดูให้หมาอยู่กับที่สักพักหนึ่งแล้วก็เดินห่างออกไปอย่าให้หมาตามถ้าหากหมาตามมาก็นำกลับไปไว้ที่ตามเดิมแล้วออกคำสั่งอีกหัดดังนี้ไม่นานนักหมาก็จะเข้าใจและจดจำต่อจากนั้นพอเจ้าของสั่งให้ไปที่หมาก็จะไปทันทีไม่ว่าจะเป็นเวลาใดและหมาจะนั่งหรือนอนอยู่ในที่นั้นจนกว่าเจ้าของจะเรียกหมากับเจ้าของก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขไม่เป็นที่รำคาญแก่กันความจริงคนเราที่ต้องอยู่ด้วยกันโดยใกล้ชิดนั้นหากจะวางขอบเขตไว้ในบ้านให้เป็นที่ใครที่มันและรู้จักออกคำสั่งแก่ตนเองให้ไปที่เมื่อเห็นว่าตนเองกำลังจะเป็นที่รำคาญแก่ผู้อื่นก็จะเป็นประโยชน์ไม่น้อยและถ้าหากว่าคนรู้จักประพฤติเช่นนี้ความสุขก็จะเกิดขึ้นมากในที่ที่คนจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันการที่จะรักใคร่กลมเกลียวกันนั่งตักนอนตักกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนั้นมันก็ดีอยู่หรอกแ
แต่ถ้าหากนานไปก็รำคาญหากรู้จักไปที่คือที่เฉพาะของตนเสียบ้างความรักก็จะยั่งยืนกว่าคนที่เขาชำนาญการหัดหมาเขาบอกว่าวิธีหัดเบสิกขั้นที่สองนี้ก็ง่ายอีกแต่ก็เห็นไม่จำเป็นจะต้องบอกกำลังนะครับว่าผมเองไม่เคยทำได้เหตุผลประการแรกและประการสำคัญก็คือผมเองนั้นขาดลักษณะที่จะเป็นผู้ฝึกสอนเทวดาและมนุษย์รวมทั้งหมาด้วยนี่เป็นคำประชดประชันที่ออกจากต้องใช้วิจารณญาณนะครับเนี่ยคล้ายๆกับเอ่อล้อเลียนคำบาลีนะครับนี่จริงๆเป็นลักษณะของพระพุทธเจ้านะครับเป็นผู้ฝึกสอนเทวดาและมนุษย์ที่ประการสำคัญก็คือผมนั้นขาดลักษณะที่จะเป็นผู้ฝึกสอนเทวดาและมนุษย์รวมทั้งหมาด้วยจึงหัดใครไม่สำเร็จเหตุประการที่สองก็คือจำนวนหมาและเนื้อที่ที่บ้านผมนั้นไม่ได้สัดส่วนกันคือมีหมามากเกินไปแล้วก็ตัวบ้านเล็กเกินไปไม่พอที่จะกำหนดให้หมามีที่เฉพาะทุกตัวได้การฝึกหัดวิธีนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติดีกว่าผมและเป็นผู้ที่เลี้ยงหมาเพียงตัวเดียวไม่ใช่เลี้ยงมากมายหลายตัวไม่มีขอบเขตอย่างผมบทเรียนเบสิกขั้นพื้นฐานขั้นที่3สำหรับหมาก็คือการหัดให้หมาเดินตามเจ้าของโดยถูกวิธีเวลาไปไหนนอกบ้านด้วยกันเนี่ยวิธีจูงหมาออกนอกบ้านนะครับเวลาไปไหนด้วยกันต้องจูงให้ถูกวิธีให้หมาเดินให้ถูกวิธีวิธีที่ถูกนั้นก็คือให้หมาเดินตามใกล้ตัวเจ้าของอาจจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาของเจ้าของก็ได้แต่มิให้ตัวหมานั้นล้ำขาของเจ้าของออกไปหมาที่รู้ประพฤติเช่นนี้จะทำให้เจ้าของสะดวกใจมากเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันตามถนนหลวงเพราะอันตรายที่หมาจะหายเข้าตรอกเข้าซอยทำให้เจ้าของต้องเสียเวลาติดตามก็ไม่มีอันตรายที่หมาจะถูกรถทับตายก็ไม่มีและเจ้าของก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคอยจูงหมาพะว้าผวังมีมือที่อิสระทั้งสองข้างใช้ทำอะไรก็ได้มิหนำซ้ำเจ้าของยังจะเบ่งได้อีกเสียด้วยว่ามีหมาอยู่ในโอวาทไปไหนก็ติดตามโดยสุภาพไม่วิ่งไปข้างหน้าหรือเที่ยวทำเกะกะระลานใครวิธีที่จะหัดนั้นจะต้องเริ่มต้นด้วยการใช้สายจูงก่อนและบังคับหมาให้เดินตามด้วยวิธีถูกจูงด้วยสายจูงและต้องออกคำสั่งให้หมารู้ทุกครั้งที่ดึงหมาเข้ามาบังคับให้เดินในลักษณะนั้นคำสั่งนี้เป็นภาษาอังกฤษที่ใช้กันทั่วไปว่า heel เนี่ยก็ในตำราฝึกหมานี่ก็จริงๆก็น่าจะเป็นตำราฝรั่งนะครับที่เขาแกเอามาบอกกล่าวที่เนี่ยในหนังสือเล่มนี้คำสั่งนี้เป็นภาษาอังกฤษใช้กันทั่วไปว่า heel แปลว่าส้นหรือว่าส้นตีนใครอยากพูดภาษาฝรั่งกับหมาก็ใช้ได้ทันทีแต่คนที่ชอบพูดกับหมาด้วยภาษาไทยก็ควรจะหาคำใหม่เช่นคำว่าตามหรืออะไรทำนองนั้นจะเที่ยวเดินกับหมาตามถนนหนทางแล้วร้องว่าส้นตีนส้นตีนก็จะดูกระไรอยู่ถึงโปลิสไม่จับชาวบ้านก็คงจะเข้าใจผิดเอามากๆคำสั่งให้หมาตามนี้ต้องประกอบด้วยคำสั่งให้ไปได้จะใช้คำว่า go on เป็นภาษาอังกฤษหรือคำว่าไปได้เป็นภาษาไทยก็ตามทีแต่ต้องมีไว้เพื่อบอกให้หมารู้ว่าไม่จำเป็นต้องตามเจ้าของอีกต่อไปแล้วผู้ชำนาญการหัดหมาเขาบอกว่าการหัดให้ตามนี้ยากอยู่ก็เมื่อการหัดหมาที่เขาว่าง่ายๆนะผมก็ยังทำไม่ได้เลยผมก็เห็นจะไม่ต้องพูดอะไรต่อไปอีกละกระมังเรื่องภาษาที่จะใช้กับหมานั้นสุดแล้วแต่เจ้าของฝรั่งก็พูดกับหมาด้วยภาษาของตนคนไทยก็พูดภาษาไทยหมาดักชุนออกเสียงว่ายังไงดีนะเขียนดอเด็กแม่หนอากาศคอควายชอช้างแล้วหอนนกฮูกสระอุนอหนูดอเด็กกะลันก็ออกเสียงว่าดักชะหุ่นนะครับผมออกเสียงอาจจะผิดน่าจะเป็นภาษาเยอรมันเป็นภาษาเยอรมันดักชุนดักชะหุ่นออกเสียงเร็วๆเนี่ยบทที่แล้วก็เจอคำนี้นะครับคำว่าหมาดักชุนดักชะหุ่นเนี่ยแล้วผมอาจจะออกเสียงไม่ชัดเจนน่าจะออกเสียงว่าจากการถ่ายเสียงนะครับดักชะหุนออกเสียงเร็วๆเนี่ยเป็นดักชะหุน
เรื่องภาษาที่จะใช้กับหมานั้นสุดแล้วแต่เจ้าของฝรั่งก็พูดกับหมาด้วยภาษาของตนคนไทยก็พูดภาษาไทยหมาดักชุนตัวเมียที่บ้านผมตัวหนึ่งชื่อนิกเกอร์แปลว่าดำฝรั่งเลี้ยงมาตั้งแต่ยังตัวเล็กๆต่อมาฝรั่งคนนั้นก็จะไปเมืองนอกผมก็รับช่วงเอามาเลี้ยงที่แรกผมก็นึกว่าแม่นิกเกอร์จะรู้แต่ภาษาฝรั่งหลงพูดภาษาฝรั่งเดี๋ยวด้วยเป็นคงเป็นแควคือคุยกับแม่นิกเกอร์เนี่ยนะครับคุณวิวิทย์แกก็พูดภาษาฝรั่งแม่นิกเกอร์ก็เข้าใจทำถูกทุกอย่างต่อมาผมสังเกตเห็นว่าแม่นิกเกอร์เนี่ยเที่ยวเจรจากับใครต่อใครที่เขาไม่รู้ภาษาฝรั่งโดยที่แม่นิกเกอร์พูดเป็นภาษาไทยอย่างฉาดฉานเช่นไปอ้อนไปขอของกินอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จึงรู้ว่าแม่นิกเกอร์นั้นเก่งภาษาพูดคล่องทั้งไทยทั้งฝรั่งเวลานี้หากผมจะพูดคุยด้วยเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้หมาตัวอื่นเข้าใจผมก็จะพูดกับแม่นิกเกอร์เป็นภาษาฝรั่งแต่ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาก็พูดภาษาไทยกันได้ผมยังนึกในใจอยู่เสมอว่าถ้าแม่นิกเกอร์เป็นคนก็เห็นจะต้องไปฝากทำงานตามบริษัทเดินอากาศเป็นแอร์โฮสเตสหรือเป็นกราวด์โฮสเตสได้สบายทีเดียวแกก็กระเซ้าเย้าแย่พวกสาวๆที่ทำงานบริษัทการบินนะครับบริษัทเป็นแอร์โฮสเตสเป็นกราวด์โฮสเตสช่วงขวบปีนั้นคนพูดภาษาอังกฤษได้คล่องๆยังมีอยู่น้อยนะครับคือแกกระเซ้าเย้าแย่ซะบ้างข้าวเจ้าก่ำหอมแม่โจ้1A ข้าวหอมเพื่อสุขภาพหัวใจของการกินอยู่อย่างไทยประการแรกสุดข้าวต้องหอมต้องอร่อยกับข้าวค่อยว่ากันขอบคุณครับ